เพลงเนี่ยมันสามารถ create มวลอารมณ์ได้เยอะคนหลายคนสามารถฟังเพลงนี้ซึ้งได้เราต้องเข้าใจเพลงก่อนเหมือนเราเข้าใจอะไรวะเครื่องปรุงเราอะว่าเครื่องปรุงเราแต่ละเพลงเนี่ยมันมีความหมายอะไรคนดูรับรู้เพลงนี้แบบไหนคนดูรับรู้เพลงนี้กับศิลปินแล้วคนรู้สึกอย่างไรที่เหลือก็จะเริ่มเป็นกลิ่นละเช่นสีแสงกราฟิกก็จะเริ่มเป็นกลิ่นที่จะเติมให้เครื่องปรุงนี้มันหอมขึ้นหรือว่ามันหวานขึ้นหรือต้องการลดเค็มดังนั้นวิธีการทำงานมันจะรีเสิร์ชบนมนุษย์การเรียนรู้พฤติกรรมมนุษย์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าเขาทำชอบอะไรต้องมานั่งรีเสิร์ชว่าเขากินอะไรเขาทำงานพฤติกรรมยังไงเหมือนคล้ายเรียนรู้ experience design มันคือเรื่องเดียวกันเพื่อให้พฤติกรรมมนุษย์นั้นมันถูกแทร็กไปในทางที่ศิลปินอยากได้และเราก็ช่วยกันกับศิลปินว่าเราจะให้คนดูรู้สึกยังไงนี่คือธรรมชาติคอนเสิร์ตมันก็เลยสามารถผนวกกันได้เป็น process การทำดีไซน์คอนเสิร์ตที่ใช้อันนี้จริงๆพี่ไม่ได้เป็นสถาปนิกโดยตรงเป็น industrial design เรียนกลับมาเสร็จปุ๊บก็จบกลับมาทำ product ID นั่นแหละทั่วไปก็ทำเยอะทำโลโก้ทั้งหลายมาทำ product design ทำ interior ทำรายการทีวีทำเกือบหมดแต่มันพบว่าพอเราทำ4-5 อย่างมันไม่สามารถจะแบบ control บริษัทให้มันเฟิร์มในทุกๆอย่างพร้อมๆกันได้แค่นี้วิธีการทำงานในออฟฟิศมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นพี่แล้วรู้สึกว่าแล้วเราเมื่อไหร่มันจะสามารถ establish บางอย่างให้สังคมได้มันเหมือนชีวิตมันต้องเลือกสักอันในนั้นในแทร็กที่เรามีอยู่10 กว่าอันที่เรารับลูกค้าเราต้องเลือกสักอันนึงเราก็เลยเลือกอันที่เราคิดว่าเราจะเบื่อน้อยที่สุดเราก็เลยเลือกงั้นกูว่าดนตรีนี่แหละกูน่าจะเบื่อมันน้อยที่สุดเพราะมันเป็นงานอดิเรกที่กูชอบมาตั้งแต่เด็กก็เลยเลือกอันนี้ที่มันเป็นดีไซน์แอนด์มิวสิกอยู่ด้วยกันได้โดยที่พาร์ทของพี่คือพาร์ทดีไซน์แล้วพาร์ทมิวสิกเขาก็ทำเพลงของเขาไปคือตอนเนี้ยมันเป็นจุดที่คนดูอาจจะเป็นเพราะความเห่ออะไรก็ไม่รู้ความอัดอั้นอะไรแต่คนดูเริ่มให้คุณค่ากับการมาดูไลฟ์สดหมายถึงว่าบ่นแล้วว่าดูออนไลน์มันไม่ได้อารมณ์เลยเนี่ยซึ่งมันทำให้เห็นเลยว่าเรายอมจ่ายเงินเพื่อไปดูสดดังนั้น value ตรงนี้มันเริ่มมีค่าขึ้นมาว่าคนเริ่มเข้าใจแล้วว่าจ่ายไปตั้ง1,000-2,000เนี่ยมันต้องเพราะเราซื้อความไปดูณที่ตรงนั้นเราเห็น MV ของพวกแบบ Blackpink อย่างเงี้ยโหโคตรสวยเลยแต่ละฉากแล้วรู้สึกว่าถ้าเก็บเอาไว้นะต้องมีคนบินมาถ่ายรูปไอ้สิ่งนี้แน่เลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอาร์ตดีไซน์ตรงนั้นนะมันมี value อยู่ทำไมเราไม่หาทางทำให้ value business ของเราเนี่ย art and design มันมีพื้นที่ของมันโตในพื้นที่ของมันไม่ต้องไปเกาะอยู่กับมิวสิกอย่างเดียวดังนั้น exhibition ของในมุมของพี่เนี่ยต่อไปมันก็น่าจะควรจะมีคุณค่าในตัวมันเองได้มากขึ้นก็คือโปรเจกต์นี้มันเริ่มมาจากที่โบกี้อยากให้เราทำ MV เราทำไม่ได้แล้วก็บอกว่าเราทำไม่เป็นแต่โบกี้ยังอยากให้ทำเราก็เลยบอกว่างั้นขอทำในแบบที่เราอยากทำละกันเราก็ฟังเพลงเจ้าป่าแล้วเราก็ตีความเองว่าเราเห็นอะไรในเพลงนี้ process มันคือเราฟังเพลงเจ้าป่าแล้วเราพบว่ามันไม่เกี่ยวกับป่านี่หว่าเพลงมันเกี่ยวกับตัวคนเขียนที่เขียนเหมือนเป็นคนที่แบบเราเห็นเป็นนิทานเรื่องที่แบบเราเห็นคนกำลังส่องกระจกแล้วก็กำลังร้องเพลงให้ตัวเองอยู่หนึ่งเพลงแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองและจบบอกตัวเองว่ามึงทำได้มึงเก่งและจับใจความนี้ได้ดังนั้นจริง exhibition งานนี้มันจะพูดเรื่องกายและจิตโดยที่ผ่านซิมโบลิกของคำว่าป่าวิธีเล่ามันสั้นๆก็คือช่วงแรกก็จะเหมือนกับแบบคนนี้เป็นคนที่เป็นเจ้าป่าแล้วเนี่ยนะเขาก็มาบอกว่ายินดีมาฟังเพลงของหนูกันไหมหนูมีความภูมิใจมากที่จะเล่าเพลงนี้ให้คุณฟังอันที่2คือคุณจงตั้งใจฟังนะหนูผ่านเรื่องนี้มาแล้วขั้นตอนที่3ก็เริ่มแบบวันหนึ่งเมื่อก่อนผมก็เคยเศร้ากับเรื่องที่มันทรมานมากแล้วก็เริ่มเรื่องวันที่ทรมานวันนั้นมันช่างเจ็บปวดมากนี่เป็นรอบที่4แล้วนะเมื่อกี้เล่าเรื่องเศร้าแล้วนึกถึงอดีตแล้วเศร้าแล้วก็ไปทรมานกับเรื่องนั้นเลยพอนึกถึงเรื่องนั้นแล้วทรมานมากเลยแล้วพอหลังจากโกรธเสร็จเราก็แบบใจเย็นๆนะถ้ามึงเหนื่อยมึงแค่นอนก็ปลอบตัวเองมึงเหนื่อยเสร็จมึงพักเสร็จมึงตื่นเสร็จมึงก็แค่ลุกขึ้นมาเดินแล้วมึงก็ไปต่อจบมึงคือเจ้าป่าแล้วเราก็ลองเอาอารมณ์นั้นมาตีเป็นภาพดูเราพยายามจะเอาอารมณ์มาตีความเป็นฟอร์มดูก่อนว่าในเชิงดีไซน์อารมณ์ความสุขเป็นยังไงพี่ไม่อยากพูดคำว่าอาร์ติสต์ของพี่เลยเพราะพี่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเลเบลตัวเองว่ากูเป็นอะไรแต่เริ่มรู้สึกว่าพี่จะเปลี่ยนวิธีคิดสำหรับงานนี้เราได้ทำในสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ลองผิดลองถูกนะมันเป็นลองผิดลองถูกประมาณนึงเหมือนกับเราแล้วเป็นสิ่งที่เราอยากทำเราอยากลองมันตั้งนานแล้วว่าเราจะทำยังไงเอาตรงๆว่าทำงานชิ้นนี้เสร็จเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ๋งอะไรขนาดนั้นนะแต่พี่แค่รู้สึกดีใจที่มันคือก้าวแรกของพี่ที่พี่ได้เริ่มเดินว่าโอเคถ้ามึงจะทำงานที่มึงเป็นของมึงเนี่ยมึงทำยังไง